สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอต่อนะคะจากที่ปุ๊กถักวิธีทำวิธีถักขีบ A ขีบ B นะคะแล้วก็วิธีถักใบของดอกลิลลี่นะคะคลิปนี้เราจะมาถักตัวเกสรนะคะวิธีถักไม่ยุ่งยากนะคะเกสรจะไม่เหมือนกับเกสรของคลิปวิดีโอที่ปุ๊กเคยทำนะคะเขาจะลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้างอุปกรณ์ที่ใช้นะคะพวกจะใช้เป็นไหมพรม DK อะคริลิกนะคะจะใช้เป็นสีเขียวสีครีมหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นสีขาวลักษณะนี้ก็ได้นะคะอันนี้พวกจะใช้เป็นสีครีมนะคะแล้วก็เทียนไขกับไฟแช็กนะคะปืนกาวนะคะลวดนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นก้านสำเร็จรูปก็ได้นะคะอันนี้ปุ๊กใช้เป็นเบอร์ 3.0 นะคะแล้วก็พันด้วยฟอลเทปเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆจะซื้อเป็นแบบสำเร็จรูปก็ได้นะคะเข็มปุ๊กใช้เป็นเบอร์ 1.5 mm นะคะเพื่อนๆสามารถปรับใช้ตามลักษณะไหมพรมหรือว่าความถนัดของเพื่อนๆได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาถักตัวสีเขียวกันก่อนนะคะสีเขียวตรงปลายเกสรวิธีถักไม่ยากนะคะให้เพื่อนๆนะคะทำวงกลมลักษณะนี้นะคะเมจิกเรียงลักษณะนี้แล้วก็ถักโซ่1 2 3แล้วก็ถัก C นะคะลงไปแล้วก็ถักโซ่1 2 3นะคะแล้วก็ถัก C ลงไปนะคะโซ่1 2 3ถัก C นะคะลงไป1 2 3แล้วก็ถัก C นะคะเราจะได้1 2 3 4นะคะทำอีก1กลีบนะคะ1 2 3แล้วก็ถัก C นะคะจะได้ลักษณะนี้นะคะแล้วก็ดึงให้ได้ลักษณะนี้นะคะดึงให้แน่นนะคะไหมเส้นนี้นะคะเราก็เกี่ยวออกมาลักษณะนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ดึงเขาจะได้ประมาณ5แฉกลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวปุ๊กจะพยายามดึงให้ไม่มีรูตรงกลางนะคะจะได้ลักษณะนี้แล้วก็จะมาถักตรงนี้นะคะจะใช้เป็นไหมพรมสีขาวก็ได้นะคะอย่างที่ปุ๊กบอกหรือจะเป็นสีครีมก็ได้ให้เพื่อนๆนะคะขึ้นโซ่16นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นะคะเพื่อนๆจะเพิ่มโซ่ยาวกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วก็ถักทีนะคะไป15หลักถักทีนะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะ8 9 10 11 12 13 14 15นะคะจะได้ลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวพวกไหมหลักนี้นะคะความยาวสามารถเพิ่มโซ่ได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆต้องการยาวกว่านี้นะคะจะได้ลักษณะนี้นะคะโซ่1นะคะพลิกชิ้นงานลักษณะนี้นะคะ
แล้วก็ถักเหมือนเดิมถักทีนะคะไปทั้งหมด15หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะคะจะได้ลักษณะนี้นะคะถักโซ่1หมุนงานนะคะเหมือนเดิมถักทีนะคะไปทั้งหมด15หลัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะคะเสร็จแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆลวดใหญ่ใช้ลวดใหญ่อย่างลวดสำเร็จรูปนะคะการสำเร็จรูปนะคะให้เพื่อนๆเพิ่มหลักนะคะเพิ่มแถวจาก3แถวเป็น4แถวนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เทียนไขลนแล้วก็ประกอบนะคะถ้าได้ยินเสียงข้างนอกต้องขออภัยด้วยนะคะจะได้ลักษณะนี้นะคะแล้วก็ตัวสีเขียวข้างบนนะคะอันนี้เราจะมัดก็ได้นะคะอันนี้ปุ๊กจะไม่ได้ใช้ที่หนีบผมหนีบนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการความเนียนนะคะจะใช้ที่หนีบผมหนีบด้วยก็ได้เสร็จแล้วนะคะปุ๊กจะใช้เทียนไขลนเขานิดนึงนะคะเพื่อนๆจะประกอบแล้วค่อยใช้เทียนไขลนก็ได้นะคะหรือจะลนก่อนแล้วค่อยประกอบก็ได้อันนี้เห็นไหมคะอันนี้ปุ๊กใช้ไหมพรมนะคะพันอีกทีหนึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆใช้ลวดเฉพาะลวดไม่ได้ใช้เป็นก้านสำเร็จรูปนะคะเวลาเอาไหมพรมอย่างนี้นะคะติดเข้าไปเลยเขาจะไม่ค่อยอยู่นะคะให้เพื่อนๆนะคะใช้ไหมพรมพันลักษณะนี้ก่อนนะคะสักรอบหนึ่งนะคะอันนี้ปุ๊กพันให้ดูพันลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะก็ใช้กรรไกรตัดเราให้เพื่อนๆใช้นะคะตัวนี้นะคะอย่างที่ปุ๊กบอกถ้าลวดของเพื่อนๆใหญ่ให้เพื่อนๆนะคะเปลี่ยนจาก3แถวเป็น4แถวหรือว่า5แถวก็ได้นะคะติดลักษณะนี้นะคะให้ใช้กาวแล้วก็ติดเข้าไปตรงกึ่งกลางนะคะลักษณะนี้นะคะเห็นไหมคะอย่างที่ปุ๊กบอกถ้าลวดเพื่อนๆใหญ่ให้เพื่อนๆเปลี่ยนจาก3แถวนะคะเป็น4แถวหรือว่า5แถวก็ได้นะคะเสียงแหบ ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเสียงแหบเหมือนจะเป็นหวัดยังไงไม่รู้แล้วก็ให้ใช้มือนะคะกด2ด้านเข้าหากันนะคะลักษณะนี้นะคะไหมตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะใช้พันหรือจะตัดก็ได้นะคะเพื่อนๆจะมัดก็ได้
ลักษณะนี้นะคะส่วนตรงนี้เพื่อนๆจะใช้ด้านไหนเป็นด้านหน้าก็ได้นะคะจะใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าหรือจะใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าก็ได้นะคะใช้กาวนะคะติดข้างบนเลยแล้วก็ประกบลงลักษณะนี้นะคะจะได้ลักษณะนี้ตรงไหนเบี้ยวนะคะก็ให้จัดให้เพื่อนๆจัดนะคะตรงไหนเบี้ยวตรงไหนไม่ตรงจะได้ลักษณะนี้นะคะเกสรเดี๋ยวคลิปต่อไปปุ๊บจะพาประกอบนะคะวิธีประกอบพยายามให้มันชิดกันนะคะตรงนี้ใครยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยนะคะถ้าผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะทีนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปวิดีโอหน้านะคะพวกจะมาประกอบดอกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ